เ
Hả?
อนามัยด้านในนะครับนี่ครับอันนี้ลุงไก่ขายก็คือหิ้วมาให้นะแล้วไม่หายดูนะพี่คนไหนไข่ดาวไข่เขาหยอกง่ายเข้าสวยง่ายแป๊บนึงกะลักเดี๋ยวก่อนระหว่างแม่เต้นลูกแน่ๆเนี่ยมาทีเนี่ยมันเนี่ยแล้วกลับมาเที่ยวเนี่ยมาต่อเชื่อจะดูมาอยู่แน่นอนไม่เอาแล้วชัวร์
ยง4 ท่านครับยกมือพาลูกค้าไป ใช้คนละครึ่งได้ทำกันร้านเดียวกันครับตรงนี้นะครับที่เรานะ ทำไมกี่ท่านครับ2 ท่านต่อชื่อครับพี่